ผยภาพแม่ของลูกคนโตแจ๊สหลังเจแปนโพสต์สุดซึ้งภาพหญิงสาวสวยรักแม่นะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกวันแม่ของครอบครัวตลกดังแจ๊สชวนชื่นได้เห็นภาพความอบอุ่นมากๆเมื่อน้องแตงโมลูกสาวโพสต์ภาพนำพวงมาลัยไปพร้อมพ่อแจ๊สแม่แจงโดยนำไปกราบทั้งคุณย่าและคุณยายด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมกับแคปชั่นว่าสุขสันต์วันแม่นะคะโดยมีแฟนๆเข้ามาชื่นชมความน่ารักจำนวนมากขณะที่เจแปนลูกชายคนโตของแจ๊สไม่ได้เข้าร่วมเฟรมด้วยแต่ก็ได้โพสต์ภาพของผู้หญิงคนหนึ่งทั้งสวยน่ารักซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคุณแม่ของน้องเจแปนเองพร้อมกับแคปชั่นด้วยว่ารักแม่นะพร้อมกับรูปหัวใจสีแดงขณะที่ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์รูปหัวใจสีแดงให้กำลังใจเช่นกันค่ะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ข่าวสด TRN TV คนอ่านข่าวขอบคุณค่ะ